รับเข้าสู่งาน Exclusive Meet and Greet Farmhouse X My Abo ดิฉันนะคะดีเจแนนรัชดาจึงวัฒนกิจรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะแล้วก็ทักทายแฟนคลับทั้งมายแล้วก็อาโปทุกท่านเลยแล้วก็ต้องบอกว่าทั้ง300คนที่อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็น300คนที่ทุ่มเทแล้วก็แต้มบุญสูงมากนะคะที่วันนี้เราจะได้เห็นมายอาโปตัวเป็นๆทักทายทางบ้านด้วยเพราะว่าวันนี้เรามีไลฟ์ผ่านทั้ง3เพจไม่ว่าจะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะเพจสหกรุ๊ปแล้วก็ข่าวสดด้วยส่วนแฮชแท็กวันนี้นะคะสำหรับใครที่จะถ่ายรูปถ่ายโมเมนต์ดีๆของทั้งคู่อย่าลืมแฮชแท็กFarmhouse X My Apo นะคะแต่เราจะใช้เป็น FHX My Apo นั่นเองค่ะอยากรู้จังเลยว่าตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นเหมือนที่แนนตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมตื่นเต้นจริงๆนะคะขอซาวเสียงก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเจอกับทั้งไมล์และอาโปเขาสองคนเนี่ยจะมีเป็นทีมเนาะถ้าทีมของอาโปจะเป็นทีมหอมก่อนกินขอเสียงทีมหอมก่อนกินหน่อยได้ไหมคะแล้วทีมกินก่อนหอมล่ะคะทำดีมากทำดีมากพร้อมหรือยังกล้องพร้อมไหมคะป้ายไฟพร้อมนะคะทุกอย่างพร้อมนะคะต้องวอร์มเสียงก่อนไหมคะวอร์มมาแล้วใช่ไหมคะยังไม่วอร์มเอาแบบสดๆเลยโอเคได้รู้เรื่องเอาล่ะและวันนี้แขกคนสำคัญของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณคินและบอดี้การ์ดสุดหล่อของเขาขอเสียงกรี๊ดกราดดังๆสุดหัวใจต้อนรับมายและอาโปค่ะสวัสดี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 ครับผมเอาอีกพอไหมไม่พอให้อีกละลอกหนึ่งเอาอีกโอ้โหนี่คุณกรี๊ดแทนคนทางบ้านประมาณ 3-4 หมื่นคนนี่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ไมอาโปนั่งพักหายใจคอแป๊บนึงเนาะได้ครับเพราะว่าเรายังมีแขกคนสำคัญนะคะอีกหนึ่งท่านที่ขึ้นจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณอภิเษกธรรมมโนมัยกรรมการรองผู้อำนวยการบริษัท President Bakery จำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีค่ะขอเสียงกรี๊ดกราดให้กับคุณแบงค์ด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งเลยค่ะถ้างั้นทุกคนนั่งพร้อมเพรียงกันนะคะเอาล่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้มายกับอาโปทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าสวัสดีครับถ้าพูดชื่อแล้วขอกรี๊ดคอแตกนะฮะสวัสดีครับผมไมค์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้กรี๊ดคอแตกเลยนะคะรู้สึกมันคอจะแตกจริงๆด้วยผมขอไม่แพ้กันนะครับผมสวัสดีครับผมอาโปครับมายและอาโปไปแล้วคุณแบงค์เอาหน่อยไหมคะเก่งใจฮะโอเคเดี๋ยวเรามาถามถึงความรู้สึกของมายแล้วก็อาโปกันหน่อยดีกว่าในฐานะที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ขนมปังที่แน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ Farmhouse ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างดีใจมากๆวันแรกที่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Farmhouse ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า Farmhouse ตั้งแต่ผมจำความได้ผมก็เห็น Farmhouse เลยตั้งแต่จำความได้จริงๆตั้งแต่เด็กๆเลยเราออกไปซื้อขนมเราก็จะเห็นเขาเรียกคล้ายๆแบบแผงเป็นถุงเป็นแถวฟาร์มเฮาส์อย่างเงี้ยเราไป convenience store ก็มีเราไปห้างที่บ้านตัวเองก็มีตั้งนานแล้วรวมไปถึงตอนนี้มีออนไลน์ด้วยที่อยู่รอบตัวเราตลอดพอเรารู้ว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของฟาร์มเฮาส์ก็ดีใจมากแล้วก็ยังตื่นเต้นถึงทุกวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นอยู่อาโปล่ะคะ
โปก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบดีใจที่ทางแบบฟาร์มเฮาส์อยู่กับคินพอชอยู่กับไมโปมาตั้งแต่แบบวันแรกจนถึงวันนี้ ซึ่งขอบคุณครับ เพราะว่าคือต้องเสริมว่าคือณวันนั้นที่แบบที่เริ่มทำคินพอชเนี่ยคือโปเชื่อว่าแบบไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเฮาส์หรือใครก็ตามคือทุกคนยังไม่เห็นภาพหรอกว่าคินพอชและฟาร์มเฮาส์จะเป็นเหมือนวันนี้อะไรเงี้ยครับจริงก็แบบขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่แบบไว้ใจกันขอบคุณฟาร์มเฮาส์มากๆครับค่ะวันนั้นยังไม่เห็นภาพแต่วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นภาพแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพของคุณคินแล้วก็พอดป้อนขนมปังกัน หรือจะเป็นภาพที่เขากินขนมปังแผ่นเดียวกันนะเธอเราต้องมาถามคุณแบงค์บ้างดีกว่าค่ะว่าณวันนั้นก้าวแรกจนถึงวันนี้ที่คินพอสและฟาร์มเฮาส์กำลังจะจับมือแล้วก็ก้าวไประดับโลกวันนั้นเราเห็นอะไรในศิลปิน2คนนี้คะถึงเลือกเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ก่อนอื่นเลยนะครับนั่งใกล้ๆนี่ครับแบบ HD แบบว่าน้องที่แบบว่าดูดีมากนะฮะครับผมขอบคุณครับใจสั่นไหมคะก็นิดนึงเพราะที่เลือกมาเพราะว่าน้อง2คนเนี่ยเป็นตอนมาพรีเซนต์เนี่ยวิดีโอดูดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณแบงค์วิดีโอดูดีมากคุณแบงค์อย่าเว้นช่องไฟเยอะวิดีโอดูดีมากแล้วตัวจริงก็ดูดีกว่าฮะก็คือก่อนมายังไม่ได้เจอตัวจริงนะฮะผมเพิ่งไม่ได้เจอตัวจริงเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับตอนที่แถลงแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มาพรีเซนต์แล้วเราก็รู้สึกว่าฟาร์มเฮาส์เราอยากได้อะไรใหม่ๆแล้วน้อง2คนก็มีคาแรคเตอร์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครแล้วก็ทีมงานมีความตั้งใจนะครับตั้งใจแล้วก็แสงสีเสียงนี่ระดับฮอลลีวูดจริงๆนะครับความรู้สึกผมรู้สึกได้นะครับคือฉากบู๊เนี่ยในเทรลเลอร์ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ฉากแบบเลิฟซีนนี่ก็แบบเห็นครั้งแรกผมก็สะดุ้งแต่ว่าทุกคนน่าจะชอบไหมคะชอบทางนี้ก็ชอบก็เลยรู้สึกดีใจนะครับดีใจที่ได้น้องมายน้องอโปนะครับก็ได้มาร่วมงานกันแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับขนมปังโอวัลตินบัตเตอร์สกอตตัวนี้นะครับซึ่งเราก็ดีเวล็อปมานานมากแล้วครับก็ถือว่าลงตัวแล้วพอดีครับค่ะถามถึงกระแสของ Kin Pos The Series หน่อยดีกว่าเชื่อว่ากระแสมันแรงมากๆไม่ว่าจะออนกี่ EP ทั้งเทรนด์ Twitter ประเทศไทยเทรนด์ Twitter โลกเขาก็ไปมาแล้วกระแสก็ต้องมาถึงทาง Farm House คุณแบงค์รู้สึกยังไงบ้างคะกับกระแสของซีรีส์ Y หรือว่ากระแสของ Kin Pos The Series ในตอนนี้เป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับผมตอนแรกที่เริ่มรู้ก็จะเห็น Twitter มาประจำแล้วมาทุกครั้งที่ปล่อยวันเสาร์ใช่ไหมครับใช่ก็จะขึ้นอันดับ1เกือบทุกครั้งนะครับทุกครั้งจะขึ้นอันดับ1ใน Twitter ทุกครั้งเลยแล้วก็ปลื้มแล้วก็ดีใจมากแล้วทีมงาน Beyond Cloud นี่จัดเต็มทำเต็มที่ครับเราเห็นก็มีความสุขนะทำไมคะด้านล่างทำไมคะโอ๊ยพอคุณแวงพูดว่าเบียนคลาวจัดเต็มด้านหลังก็ทำให้ดูเลยว่าเขาจัดเต็มยังไงนะคะจัดเต็มจริงนะคะเต็มฮะเต็มจริงรู้สึกได้เลยว่าคือณปัจจุบันเนี้ยความรักมันคือไม่มีแคตตากรีแล้วไม่มีพรมแดนไม่มีชาติศาสนาไม่มีเพศไม่มีอะไรต่างๆนานาคือทุกคนสามารถรักกันได้เลิฟวินถูกไหมคุณแบงค์ถูกครับก็เห็นแล้วผมไม่ค่อยได้เห็นการแสดงที่อินขนาดนี้ครับนอกจากบทเลิฟซีนก็ยังมีบทที่ซึ้งๆเห็นได้หลายฉากก็ฉากที่โดนกระสุนยิงก็เรียกความรู้สึกได้เยอะเหมือนกันคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ฉากเลิฟซีนอย่างเดียวทุกบทบาทหรือว่าทุกความเป็นคินแล้วก็พอชเขาสามารถเข้าถึงบทบาทได้ดีมากๆแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่วันนี้จะมีคนรักเขาทั้ง2คนเยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่าความสามารถแน่นจริงๆเนาะยิ้ม ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะแล้วก็อุ่นใจกับแนวคิดของผู้บริหารนะคะที่สนับสนุนคินพอชแล้วก็สนับสนุนไมล์แล้วก็อโปมาโดยตลอดไมล์แล้วอโปได้ฟังแบบนี้อุ่นใจชื่นใจยังไงไหมคะคุณชื่นใจมากครับชื่นใจมาก
ทั้งที่พี่แบงค์ชอบแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนชอบ จริง ๆ แล้วการทำงานบันเทิงเราคือการทำเพื่อให้คนรับสารคนดูมีความสุข ถ้าทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุข ทีมงานเราก็มีความสุขขอบคุณครับ วันนี้มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะอาโปล่ะ ครับ ค่ะ ได้ฟังคุณแบงค์พูดได้แบบว่ารู้แนวคิดทัศนคติแล้วเป็นยังไงบ้าง ผมประทับใจมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณแบงค์คงไม่มีฟาร์มเฮาส์ให้กินทุกวันครับผม ทุกวันนี้กินฟาร์มเฮาส์ทุกวันจริงเหรอ อันนี้เรื่องจริง หรอ คือพื้นฐานผมชอบกินขนมปังอยู่แล้ว คุณกินแบบไหนบ้าง คือถ้าที่ผมชอบที่สุดคือจะเป็นตัวโฮลวีต ค่ะ ใช่ แล้วพอมีบัตเตอร์โอนตินบัตเตอร์สกอตมาก็แฮปปี้ ม คือผมติดหวานไง อืม ผมก็จะโอเคกับรสชาตินี้อยู่แล้ว แล้วก็แบบดีใจที่แบบว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มเฮาส์ก็แบบว่าตั้งแต่ลืมตามองโลกมาผมก็เจอฟาร์มเฮาส์ โอ้ยโหยดีทำดีอ่ะแบบนี้แน่นอนว่าฟาร์มเฮาส์ไม่หนีไปไหนแน่นอนใช่ไหมคะคุณแบงค์ ไม่หนีไปไหนแน่นอนครับ เดี๋ยวเราสนับสนุนคินพอสไปเรื่อยๆเลยซีซั่น2ด้วยไหมคะคุณแบงค์จองเลยไหมคะ แน่นอนฮะ แต่ก่อนจะไปซีซั่น2เดี๋ยวขอพูดถึงอีกหนึ่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่รู้ว่าในนี้กดบัตรกันทันหรือเปล่ากับเวอร์ทัวร์ทันไหมคะทันหนอเก่งมากเพราะว่าคือเปิดขายบัตรปุ๊บโซเอาทันที เพิ่มรอบปุ๊บก็โซเอาทันทีเลย ถามหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้คุณ2คนซ้อมกันไปถึงไหนยังไงบ้างล่ะคะเตรียมตัวกับเวอร์ทัวร์ครั้งนี้ โอ้จริงๆต้องบอกว่าซ้อมทุกวัน เพราะว่าในเวิร์ทัวร์มีกลัวสปอยจังเลยถ้าหลุดสปอยไม่ว่ากันนะครับพี่ปอนต้องบอกว่าเวิร์ทัวร์เนี่ยมีหลายเซกชัน ค่ะ ให้แต่ละนักแสดงได้ทำไม่ใช่แค่ร้องรำทำเพลงมันมีอย่างอื่นอีก มันมีอะไรอีกอะคุณ มันก็เลยมีการซ้อมที่เยอะที่เข้มข้นเพราะบางอย่างที่เราถนัดแล้วก็เอาออกไปขาย บางอย่างที่เป็นอะไรแปลกใหม่ที่คิดว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำในชีวิต ก็เอาออกมาขายเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยเป็นอะไรที่แบบต้องเตรียมตัวหนักครับ อะไรแปลกใหม่ที่ไม่เคยได้ทำในชีวิต เช่นอะไรคะอะไรคะ คือผมจริงๆ ผมเป็นคนรักการสปอยมาก แต่ว่าพอมาทำงานตรงนี้เนี่ย ไม่ก็สปอยออกมาสิ อยากให้สปอยไหมไม่เอาหรอไม่ให้พูดหรอ หยอกนั่นแหละประมาณนั้นครับเตรียมตัวหนักเตรียมตัวทุกวันเพราะว่ามีหลายเซกชันให้เราทำ เห็นคุณไปเรียนร้องเพลงกับครูกิต ด้วยครับ อ๋อ ร้องเพลงก็ส่วนหนึ่งดนต ห รี รือ ก็ส่วน ว่า หนึ่ง ไม่จะร้องโอเปร่า ไม่ต้องให้สาธิตนะไม่เอานะ อ่ะเขาไม่ยอมหลุดสปอยจริงๆนะคนนี้อะโปล่ะคะ คือทุกครั้งที่พี่มายจับไมค์นะผมใจเต้นมาก เขาจะพูดอะไรออกไปอีกกันปะนะ ผมจะจัดการอะไรได้ปะนะ คือต้องบอกว่าคือไปเวิร์ทัวร์ครั้งเนี้ยเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งผมแล้วก็ทางทีมอะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ค่ะ ๆ เพราะว่าคือไปเวิร์ทัวร์มันไม่ได้เหมือนไปเที่ยวไงครับ คือการไปเที่ยวมันเหมือนเป็นการที่แบบว่ามีความสุขกับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับกลุ่มเพื่อนๆเป็นกลุ่มเล็กๆแต่การไปเวิลด์ทัวร์เนี่ยมันเหมือนการที่เราได้ไปสร้างความสุขให้กับที่เราจะไปซึ่งมันแบบว่ามันมีความสุขไปพร้อมกับคนที่เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราไปในฐานะคนทำงานเนี่ยโปว่ามันเจ๋งมากแล้วยิ่งกว่านั้นคือเราไปในฐานะแบบคินพอสที่เป็นคนไทยไปส่งความสุขให้คนทั่วโลกโปว่ามันเจ๋งทั่วโลกนี่ตอนนี้เรารู้หรือยังคะว่ามีประเทศไหนบ้างดิฉันเดี๋ยวกันนะดิฉันดูงานแถลงข่าวมีคนเขาหลุดสปอยมาว่ามีกรุงเทพแน่นอน ก็ต้องมีแน่นอนครับผม แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยเอเชียต้องไปแน่นอนแหละไปโซนไหนอีกคือถ้าเป็นเอเชียก็จะอย่างที่หลายๆคนรู้อาจจะมีญี่ปุ่นหรืออาจจะมีฟิลิปปินส์หรืออาจจะมีแบบว่าตอนนี้ใจพี่เต้นตึกสลับกันใจ ใจ เต้น ผมก็ เนาะ เต้นเหมือนกัน ยุโรปล่ะยุโรปจะมีไหมอาจจะมีพวกอาจจะนะฮะอาจจะมีอิตาลีแล้วก็มีฝั่งอเมริกาใต้มีเม็กซิโกบราซิลอาจจะใช่ใช่ย้อนกลับไป
คือต้องบอกว่าแนนน่ะได้เจอกับไมอาโปครั้งแรกก่อนที่คินพอสซีรีส์จะออนอีกนะคะเจอในรายการ EFM Fandom Live แล้วก็ย้อนกลับไปครั้งนั้นเราถามความรู้สึกของสองคนที่เขาได้เจอกันครั้งแรก แล้วยังจำได้เลยว่าไมอ่ะบอกว่าอาโปหน้าเหมือนจันเจ้า เอาเหมือนไหมล่ะ เหมือนไหมใครว่าอาโปเหมือนจันเจ้าขอเสียงทีหนึ่งครับแต่หล่อนะจันเจ้าหล่อพระเอกคือในเปาวุ้นจิ้นผมยังสงสัยถึงทุกวันนี้ว่าคนไหนคือพระเอกผมคิดว่าจันเจ้าตลอดไม่ใช่เปาวุ้นจิ้น คุณแบงค์คิดว่าอาโปหน้าคล้ายๆจันเจ้าไหมคะ เหมือนอยู่นะเหมือน คุณ อยู่ คุณแบงค์เกิดทันปาวุ้นจิ้นใช่ไหมคะ ท่านนะ โอ้ สองคนนี้ กลัว ดอง คุณแบงค์จะเกิดไม่ทัน เราจะได้เห็นลุคจันเจ้าในเวอร์ทัวร์ไหม ต้องรอดูหรืออาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้น เพราะต้องบอกว่าผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการประชุมกับทางทีม Beyond Cloud รู้สึกว่าเฮ้ยแบบโปรเชื่อว่าแบบแฟนๆเต็มอิ่มแน่นอน คือแบบว่า ไม่ได้กลัวตัวเองคุ้มเลยกลัวแฟนๆไม่คุ้มมากกว่า เอ้ยคิดถึงแฟนๆตลอด นี่ดิฉันฝั่งขวาดิฉันนี่เสียงชัตเตอร์ คือปกติเวลาถ่ายรูปแฟนคลับเนี่ยมันก็จะต้องมีจังหวะหยุดใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นเสียงติ๊ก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  มันอาจจะค้างก็ได้นะ เขาเก็บทุกอิริยาบถของคุณจริงๆ คุณแบงค์อยากเห็นอะไรในเวอร์ทัวร์อยากเห็นทั้งสองคนในบทบาทไหนมุมไหนไหมคะ เป็นพิเศษ เห็นอะไรก็ชอบหมดแหละฮะ นี่เรามีสาววายแล้วมีหนุ่มวายบนเวทีนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ถามถึงคนที่กดบัตรไม่ทันทำยังไงดีอ่ะ มีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่กดบัตรไม่ทัน เพราะว่ารอบๆตัวพี่แนนมีเยอะมากเลยนะที่กดบัตรไม่ทัน ผมเองก็กดไม่ทันครับผม หนูไม่ต้องกดลูก หนูอยู่ในคอนเสิร์ตค่ะ คือมันยากมากเหมือนกันนะครับ แต่ก็แบบขอบคุณแฟนๆมากที่ให้แบบให้การตอบรับอย่างดี แบบไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแบบ ค่ะ ทั่วโลกเลย อืม คืออยากให้รอติดตามข่าวสารจาก Beyond Cloud ว่าพวกเราจะไปที่ไหน พวกเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อาจจะย้อนกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าว เราต้องรอดู เพราะพวกเราชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ มีไปแล้วมันก็น่าจะต้องมีกลับแน่ว่าไหมทุกคนนะ หรือว่าอาจจะจัดทัวร์แบบ 78 จังหวัดก็เป็นไปได้ สมมติ เดี๋ยวอีกจังหวัดหนึ่งมาจากไหนวะโปอ๋อเพิ่มเป็นสวนภูมิโอ้ตายแล้วพี่ ฉันไม่กล้าเถียงเลยเพราะว่าฉันไม่มีความรู้รอบตัวเยอะ กลัวโปะ พลาดเองพี่พลาดเอง 78 จังหวัดก็ไม่แน่ หรือไปแล้วกลับก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามนะคะพูดถึง Kin Pod The Series EP ที่ 13 ที่กำลังจะถึงนี้ มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมที่กำลังรอดู บอกว่าพี่ไมค์ อะไรคะ โทษทีนะ ขอคนหนึ่งอะไรนะคะสระน้ำยังไม่มาเลยค่ะ เติมคลอรีนอยู่ จะมาได้หรือยังคะสระน้ำอ่ะ อยู่ใน 2 ตอนนี้นะครับ ต้องรอติดตาม แหมยังไงก็ดูอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ได้เห็นสระน้ำอยู่แล้วนะโอเคอ่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันกับคุณแบงค์นะคะ แล้วก็คุณมายแล้วก็คุณอาโปนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันสัก1 รูปก็แล้วกันนะคะค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะหล่อไหมคะคุณแบงค์หล่อไหมคะหล่อไมล์หล่อไหมคะหล่ออาโปหล่อไหมคะหล่อเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงจริงๆนะคะบนเวทีแห่งนี้โอ้โหอย่าลืมนะคะวันนี้ใครถ่ายรูปอย่าลืมติด hashtag FHXMyApo นะคะยังไงนะคะคุณพี่
วิดีโอด้านหลัง อ๋อสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่บกมือหน่อยค่ะ ค่ะ คุณแบงค์บอกว่าสงสารพี่บ้างให้พี่ส่งจูบอะไร ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวนั้นขอเชิญคุณอภิเษกธรรมโนมัยนะคะ กรรมการรองผู้อำนวยการบริษัท President Bakery จำกัดมหาชน ลงไปนั่งพักก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และเรื่องราวของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ แต่ว่าคนที่อยู่ทางบ้านเราก็ไม่ทอดทิ้งทุกคนเช่นกัน เรามีคำถามจากทางบ้าน3คำถามที่เราจะเลือกมา เดี๋ยวเราจะเลือกหยิบจากในกล่องนะคะ เดี๋ยวให้มายแล้วก็อาโปช่วยกันหยิบ3คำถามมาตอบกันสดๆบนเวทีนี้เลย โอเค เดี๋ยวให้มายหยิบก่อน โอเค คนเก่งมากเลยนะคะ นี่ หยิบทีเดียวเลยก็ได้ลูก ทีเดียวนะครับ โอเค ทีเดียวนะโปเอาไป1ป่ะ โปพี่แนนขออีกอันหนึ่งให้2คนเอามือหยิบด้วยกันได้ไหม โอเค ครบ3แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณค่ะ ครบแล้ว โอเค มาคำถามแรก ดิฉันเป็นคนอ่านให้ไหมคะ ถามพี่มายค่ะ ครับกล้องไลฟ์ต้องมองตรงไหน เขาต้องทำเสียงกันด้วยครับ ไม่รู้ดิฉันสมมุติเอา อ๋อ เพราะว่าคำถามเขาถาม โอเค ว่า พี่หมายค่ะ ระหว่างโตเกียวเนยกรอบกับนูเทลล่าพี่นาย หยอกระหว่างอาโป5 ขวบ ผมอยากให้พี่มายทำเสียงเมื่อกี้ได้ปะ เดี๋ยวให้พี่มายตอบเป็นเสียงโตเกียวเนยกรอบ ระหว่างอาโป5 ขวบกับอาโป5 คน พี่มายจะเลือกอะไรคะ เอาโป5 ขวบดีกว่าค่ะ ดิฉันหัวเราะจนไมค์โขกฟันเลยนะ เป็น คะ สิ่งที่ผมคาดไม่ถึงจริง พี่ก็คาดไม่ถึงว่าพี่จะทำแบบนี้โป พี่มายตอบอีกขออีกทีได้ไหมขออีกที เอาเสียงจริงหรือเสียงสอง เอาเสียงโตเกียว โป5 ขวบดีกว่าค่ะเอาโป5 ขวบครับ เพราะว่า อยากรู้ว่าตอน5 ขวบเขาเนี่ย energy เขาจะเยอะกว่านี้กี่เท่า เพราะเขาเป็นคนมี energy hyper อยู่แล้ว อยากรู้ว่าตอนเด็กๆเขาจะแม่เขาเลี้ยงเขายังไงอยากรู้ว่าแบบตอนอุ้มได้ไหม วิ่ง หรือ ไล่ ว่า จับ หรือว่าแบบตอนป้อนข้าวเขายอมกินไหมอะไรเงี้ย หรือว่าตอนเขาแบบปีนต้นไม้เล่นเขาลงมาไหม ใช่หรือว่าตกมาแล้วเจ็บไหมอะไรเงี้ยอยากรู้มาก แล้วขอถามต่อยอดจากคำถามนี้ว่า สมมุติว่าพี่มายเลือกอาโป5 คน ถ้ามีอาโปมา5 คนพี่มายจะรับมือยังไง โอ้โห อย่างแรกเลยซื้อมือถือ5 เครื่องครับ เพราะว่า ไม่ใช่ ต้องซื้อจัวไอเนี่ยไอตัว อะไรอะ แบบตามหาคนหายอ่ะ ตามหาคนหาย อ๋อ เป็นแท็กติดไว้ น่จ เพราะว่าเขาจะไม่อยู่นิ่ง ผมคงวิ่งมัวแน่เลย พี่ว่าใช่ด้วยแล้วก็ต้องซื้อมือถือ5 เครื่อง ทำไมเขาติดมือถือเหรอ มันจะมีสายเข้ามาตลอดเวลาตึกถ้ารับเครื่องไหนเดี๋ยวชวนไปช้อปปิ้งบ้างเดี๋ยวสักพักชวนนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมีเครื่องไหนที่มีสายพี่มายเข้าไหม โทรหมายถึงโทรเข้าหาตัวเอง คุณบอกว่าคุณจะมี5 เครื่องให้อาโป5 คนถูกไหม ใช่ครับ แล้วจะมีเครื่องไหนไหมที่เป็นสายของคุณเข้ามา ดิฉันถามงงเหรอคะ คุณอาจจะโทรหาเขาบ้างไหมอ่ะ อ๋อหมายถึงโทรหาเขาบ้างไหมโอ้โทษทีผมตีความไม่ค่อยเก่งช่วงนี้ ผมเอาสติไปซ้อมอย่างเดียวขอโทษครับมีครับมี โทรไปทำไม เอามันบางอย่างก็มีความลับบ้าง อ่า นะ ความลับเยอะนะส ต้ อ อง งคน ขอ เนี้ย ไปถ้าทุกคนถามแล้วผมตอบทุกอย่าง โลกนี้จะไม่น่าอยู่ ความลับคือสิ่งที่มีเสน่ห์เชื่อผม สุดยอดนะคะ เป็นการตอบที่ไม่ตอบที่สวยงามที่สุด ฝาก ที่ดิฉันเค แปะ ย ลาย เจอ มือให้ด้วยครับ มา โอ้โห คิดว่าแฟนคลับคนนี้น่าจะเป็นหมอนะคะ ฝากถามมายและอาโปค่ะ
ถ้าสลับร่างกัน1 วัน มีอะไรที่อยากจะทำในฐานะของอีกคนไหมคะ ขอบคุณค่ะเฮ้ยคำถามนี้ดี ถ้าสลับร่างกัน1 วันให้อาโบตอบก่อน ผมอยากจะเล่นกีตาร์ทั้งวันเลย อืม ผมว่าเขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่งมากนะ ค่ะ อืม เออ แบบ เล่นทั้งวันเลยเหรอ อืม อยากเล่นเพลงอะไรอ่ะ แค่เธอไหมอะไร กลัวดูสปอยอ่ะเพลงอะไรก็ได้ที่ ไม่เป็นไรสปอยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเพลงได้ที่โชว์อ่ะ อ๋อโอเคโอเค พูดไปเลย อย่าสปอยเลย เอาเพลงแค่เธอแล้วกัน เออ เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งจาก Kin Pod The Series ครับผม ค่ะ แล้วพี่ไมล์ล่ะคะ ถ้าได้เป็นอโปสัก1 วันจะทำอะไรบ้าง ผมจะไปร้องเพลงกับอโปที่เป็นพี่ไมล์1 วันครับ เพราะว่าผมคิดว่า ผมอยากลองร้องเพลงแค่เธอ โดยที่อโปเล่นกีตาร์เหมือนกันเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าว่ะถ้าโปเล่นกีตาร์ก็คงหล่อเท่น่าดูนะแล้วเราก็ร้องเพลงของเจฟซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากก็น่าจะดีครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินอโปร้องเพลงแต่ว่าเวอร์ทัวร์เนี่ยแน่นอนครับได้ยินแน่ๆครับ อโปขอแบบแซมเปิลนิดนึงได้ป่ะ อันนี้เขารู้อยู่แล้วพี่ปอนไม่ต้องอ้าวทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องร้องเพลง นิดนึงได้ไหม แค่เธอผมตื่นเต้นจนเสียงหลงเลยเนี่ย เอาเป็นว่าไปฟังในเวอร์ทัวร์ดีกว่า ไม่เป็นไรแค่นี้แบบว่าพี่แนนว่าทุกคนก็ชื่นใจมากแล้ว ครับ ครับอีกคำถามหนึ่งครับ มาครับ อืม คำถามนี้ยาวมากนะคะ นี่คำถามหรือเรียงความ ทูพี่ไมล์ของหนูเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะคะ พี่ไมล์นอนกี่โมงเหรอคะ เอาใหม่ดีกว่าดิฉันเปลี่ยนเสียงใหม่ดีกว่า สมมติว่าคนนี้เป็นทีมภาคพันธมิตรนะคะ ทูพี่ไมล์ของหนู พี่ไมล์นอนกี่โมงเหรอคะ แบบนอนจริง ๆ แบบหลับตานะคะ เพราะหนูเห็นพี่ไมล์มากุ๊ดไนท์ตอน5 ทุ่ม แต่มาแชร์ IG Story ตอนตี 3 รักพี่ไมล์ค่ะ ในจุดนี้พี่ไมค์ก็ พี่ไมค์จริง ๆ การที่พี่ไมค์กู๊ดไนท์คืออยากให้ทุกคนหลับฝันดี ค่ะ แต่ว่าพี่ไมค์จะใช้เวลากลางค่ำกลางคืนเพื่อฝึกซ้อมอะไรบางอย่างเพื่อโชว์ครับ หรือว่าอาจจะใช้เวลากลางคืนในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใน Instagram ใน LINE หรือว่าอะไรต่างๆนานาครับ ค่ะ แต่กู๊ดไนท์ทุกคืนเพราะอยากให้ทุกคนฝันดีและมีความสุขขอบคุณครับ โอ้โห หน้าก็หล่อคำตอบก็หล่อ ทำไมเขาดูเหมือนพระเอกตลอดเวลาเลย โอ้เสียงคุณก็ไม่ธรรมดา นี่แต่ว่ายังมีประโยคเล็กๆ ประโยคนึง แต่ว่าเดี๋ยวแนนให้พี่ไมค์เป็นคนอ่านเองดีกว่าเนาะ ขอบคุณครับ รักพี่ไมค์เหมือนควายขอบคุณ เขาเขียน มาก แบบนี้จริงๆนะทุกคน ดีๆถ้าไม่มีควาย ฮะ นกเอี้ยงก็อยู่ไม่ได้นะครับา เดี๋ยวก่อนนะก็จะแปลตีความรักพี่ไมค์เหมือนควาย หมายถึงว่าตัวน้องเขาอะรักพี่ ใครต้องเป็นควายก่อน ผมยอมเป็นควายเพื่อให้น้องได้กินขี้ของผมถูกไหมนกเอี้ยงต้องกินขี้ควายถูกไหม งั้นผมเป็นอีกาก่อลังควายอีกทีนึง ดิฉันขอเป็นหุ่นไล่กาดูอยู่ห่างๆดีกว่านะคะ โอเค นี่คือ3คำถามจากทางบ้านนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ และต่อไปเป็นช่วงเวลาที่แนนเชื่อว่าหลายคนรอคอย เพราะว่าไมค์กับอโปมาทั้งทีจะไม่มีโชว์พิเศษ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ อยากจะดูโชว์จากทั้งสองคนนี้ ขอเสียงดัง ๆ ได้ไหมคะ ผมว่ายังไม่พอ ยังไม่พออโปขอดังกว่านี้ค่ะ โอเค ขอรับ1 2 3 ถ้าอย่างนั้นเวทีแห่งนี้แนนยกให้กับไม้และอ